ครับผมครับโอ้โหแสดงว่าเคมีเข้ากันแบบสุดครับๆรวมถึงด้วยเหรอ ได้บู๊กันเรื่องนี้อาจจะบู๊กันเองด้วยนะ นั่นสิ เรียนเพิ่มเลยด้วยใช่ไหมคะ มีเวิร์กช็อปค่ะ ก็คืออย่างพี่โจกับอากอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาช่วยดูตอนที่แบบเวิร์กช็อปท่าแบบต่อยมวย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวนิตยาก็จะต้องมีความสามารถในเรื่องของการฝึกแม่ไม้มวยไทยอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนเป็นนักมวยด้วยใช่ไหมคะ ครับ เดี๋ยวรอชมกันให้ฝากนิดนึงค่ะทั้งสองเรื่องเป็นตัวแทนอะไรเลย โอเคครับในนามตัวแทนของโคดิเซียมนะครับก็ทั้งสองเรื่องนะครับทั้งสองเรื่องก็ขอฝากท่านทุกท่านไว้ด้วยนะครับว่าอย่าลืมทั้งคนเหนือคนแล้วก็ทะเลเดือดเข้มข้นนะครับมีทุกรสแน่นอน ขอฝากอีกเรื่องครับอย่าลืมตะกรุดโทนนะครับสิ้นปีนี้คงได้ชมแน่นอนนะครับก็เร็วๆนี้นะครับคิดว่าเร็วๆนี้อภิมหาพอสมควรครับนะครับแล้วก็ CG เยอะมากเยอะกับเจ้าสมิงที่ทำมานะครับฝากด้วยครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแยกกล้องนี้นะครับขอแยกกล้องนี้นะครับ